หลวงพี่ช่วยด้วยวันนี้พบกับปัญหาเรื่องภาษาเวลาสวดพระอภิธรรมศพเนี่ยเขาสวดให้คนตายหรือสวดให้คนมางานฟังครับอย่างเวลามัดมือคนตายเขาเรียกอะไรนะครับหลวงพี่มัดตราสังไม่ตามที่ตะไปต้องมัดตะไปมัดตะสังได้ยังไงผิดคนบางทีมันก็เหนื่อยนะหาขึ้นสวรรค์การที่ลูกเราบวชแล้วเรากอดใช้ผ้าเหลืองเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์จริงหรือไม่คะมันอยู่ที่เนื้อผ้าแล้วก็เส้นใยด้วยบางทีต้องไปใช้ผ้าที่มันต่ำกว่ามาตรฐานอะไรเงี้ยก็จะขาดก็อาจจะทำให้ตกกระแทกพื้นได้และพาทัวร์หลักธรรมข้อใดบ้างที่ทำให้เรามีความสบายใจเวลาทัวร์ลงแบบนี้บ้างครับทุกคนก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกปากเขาแต่ห้ามใจตัวเองได้ที่พระท่านเคยกล่าวไว้ครับว่าปากของเราอยู่ต่ำกว่าสมองจงไตร่ตรองอะไรครับหลวงพี่ตอนใหม่วันอาทิตย์พากันไปชมเลยครับสวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยกลับมาแล้วครับผมรายการที่ตอบคำถามทุกคำถามนะครับในแบบธรรมะอารมณ์ดีครับผมแล้ววันนี้ครับหลวงพี่อยู่กับเราแล้วครับผมขอนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์ครับนมัสการครับหลวงพี่ครับหลวงพี่ครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมสงสัยมานานพอสมควรครับอย่างพระบางรูปเราก็เรียกว่าพระแล้วก็ตามด้วยชื่อแต่พระบางรูปก็จะเป็นท่านพระมหาไงครับและอย่างมหาโจรเนี่ยโจรต้องบวชเป็นพระก่อนไหมครับบางทีมันก็เหนื่อยนะมหาโจรนี่ต้องบวชพระก่อนนะครับแล้วไปเรียนไหนสอบที่วัดไหนครับอาจารย์คือมหาโจรเนี่ยมันเป็นโจรใหญ่มหาแปลว่าใหญ่ครับซึ่งจริงๆถ้าสมัยก่อนเนี่ยมหาโจรเขาจะมีจริยธรรมของเขานะครับก็คือเวลาปล้นบ้านไหนเนี่ยเขาจะมีกฎกติกาตกลงว่าไม่ทำร้ายเจ้าทรัพย์หรือมีไม่ทำร้ายผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เปลี่ยน3แต่ว่าก็มีคุณธรรมจริยธรรมแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรในเชิงนั้นละโลกมันเปลี่ยนไปแต่ว่าอย่างใช้คำว่ามหาอยู่เหมือนคำว่ามหาบุรุษก็เป็นว่าบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผมแต่มหาโจรเนี่ยไม่ได้เป็นพระใช่ไหมไม่เกี่ยวพระครับผมใหญ่มหาแปลว่าใหญ่ครับคำถามมาแล้วครับคำถามเขาเคาะประตูเรียกแล้วครับผมคนแรกครับพี่นุ้ยสุจิราเชิญครับกราบนมัสการเจ้าค่ะวันนี้นุ้ยมีคำถามค่ะเผอิญว่านุ้ยเนี่ยลูกคนเล็กเป็นลูกชายแล้วตั้งใจเลยนะคะว่าเนี่ยตอนโตนะจะให้ลูกเนี่ยบวชเป็นพระนุ้ยจะได้กอดชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ค่ะก็เลยอยากจะถามเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ลูกเราบวชแล้วเรากอดชายผ้าเหลืองเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์จริงหรือไม่คะแต่เราก็ไม่ได้ทำบาปอะไรเยอะนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีบ้างครับหลวงพี่ครับการเกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์เนี่ยมีจริงไหมครับหลวงพี่ครับมันอยู่ที่เนื้อผ้าแล้วก็เส้นใยด้วยที่เราจะเกาะได้ไหมบางทีต้องไปใช้ผ้าที่มันต่ำกว่ามาตรฐานอะไรเงี้ยก็จะขาดก็อาจจะขาดระหว่างไปขึ้นสวรรค์ได้ซึ่งอาจจะทำให้ตกกระแทกพื้นได้ยังไงเนี่ยสำนวนเนี่ยเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์มันเป็นกุศโลบายก็คือพอลูกบวชแน่นอนคนไม่เคยเข้าวัดก็ต้องเข้ามากขึ้นคนที่เคยเข้าวัดเสร็จแล้วเคยถือเป็นตัวเถาเดียวอันเดียวเนี่ยก็กลายเป็น2เถาเถาแรกเนี่ยอาจจะให้ลูกชายเนี่ยบนใหม่ๆก็ห่วงลูกจะผอมนะอีกเถาหนึ่งอีกอันหนึ่งอาจจะให้พระทั่วไปก็มีพวกนี้คือเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์คือพอลูกชายบวชเนี่ยทำให้แม่ทำทานมากขึ้นรักษาศีลมากขึ้นปฏิบัติธรรมมากขึ้นได้นะมันเป็นสำนวนไทยแบบนี้เองเป็นนามธรรมเกินไปผมว่าอีลอนมัสก์ทำให้ความฝันนี้เป็นจริงได้ไหมครับก็คือเทสลาสามารถพาขึ้นไปได้ไหมครับใช้ผ้าเหลืองแล้วนั่งยานอวกาศอีลอนมัสก์ด้วยจริงๆก็ไปในทิศทางที่ท่านพระอาจารย์สมพงษ์พูดนั่นแหละครับว่ามันคือการเกิดกระบวนการเรียนรู้ยังไงครับเช่นแต่ก่อนเนี่ยบางทีในครอบครัวอาจจะไม่รู้เรื่องเลยว่าจะปฏิบัติตัวกับพระยังไงพูดกับพระยังไงแต่พอลูกชายไปบวชก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องได้พาลูกหลานเข้าวัดก็ได้รู้โน่นรู้นี่รู้นั่นมากขึ้นและเมื่อได้ดูแลพระท่านเองในมุมของลูกชายก็มีความตั้งใจว่าอยากให้พ่อแม่เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเรียนรู้พุทธศาสนามากที่สุดและสุดท้ายก็เลยเป็นบัณฑิตผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาหรือที่ว่าเป็นทิพย์เป็นคนสุขนั่นเองอันนี้มันคือกระบวนการเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ของคนทั้งสังคมมันคือการเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้เรารู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับพระแล้วก็นำพระเข้ามาในใจพระแปลว่าประเสริฐครับซึ่งอันนี้ก็คือที่มาของเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ฉะนั้นวันนี้แม้กระทั่งญาติโยมที่กำลังชมรายการอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ฉะนั้นถ้าเห็นพระอาจารย์สมปองจีวรหลุดอย่าแปลกใจเพราะมีคนเกาะครับผมคำถามต่อไปครับจากพี่อุ่นภาคภูมิครับเชิญครับ
นมัสการครับหลวงพี่ครับอุ่นเองครับวันนี้มีคำถามมาปรึกษาครับคืออย่างนี้ฮะคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารใกล้หมดอายุครับหรือที่ชอบมากกว่าใกล้หมดอายุเนี่ยคือหมดอายุไปแล้วด้วย เพื่อจะได้เซฟเงินผมก็เป็นห่วงสุขภาพคุณแม่ครับอยากถามหลวงพี่จังเลยว่าผมควรทำยังไงดีหรือว่าถ้าขัดขวางไม่ให้แม่กินเนี่ยผมบาปไหมครับวานหลวงพี่ช่วยด้วยครับ หรือว่าคุณแม่พี่อุ่นเขาชอบทานเปรี้ยวหรือเปล่า กะให้เปรี้ยวพอดี ครับ หรือชอบกินเห็ดในอาหาร ครับผม ในฐานะ ทานนะครับ อาตมาเนี่ยเคยตอนเป็นสามเณรนะแบบเข้ากรุงเทพใหม่ๆมันก็แปลกหูแปลกตาไปหมดเนาะได้แซนด์วิชมาชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยฉันมันก็เปรี้ยวนิดนึงพี่เนรเนี่ยมาดึงเฮ้ยคุณพ่ออะไรเนี่ยโอ้โหมาแย่งผมทำไมครับเนี่ยโอ้โหมีชิ้นเดียวยังจะมาแย่งผมเห็นพี่เนรตัวโตก่อนหรือไงเนี่ยผมเป็นเนรเล็กหรือไงเนี่ยโอ้ยดมดูหรือไงเนี่ยหมดอายุแล้วเนี่ยไม่เป็นไรนะครับโอ้บวชแล้วครับโอ้บวชกำลังดีครับผมจัดได้เกิดมาจนครับกระเพาะย่อยได้ทุกอย่าง เคยรู้สึกอย่างนั้นเคยเอามาเล่าจนแบบขำๆอะไรอย่างนี้นะถ้าใกล้หมดอายุก็ยังพอทำเนานะครับอาจารย์ก็คือมันยังไม่หมดอายุเขาก็คงประเมินแล้วล่ะว่ายังทานได้ แต่ถ้าถึงขั้นหมดอายุไปแล้วแม่มันก็เกิดอันตรายนะโยมแม่นะถึงจะประหยัดยังไงก็ต้องดูที่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยย้ำเสมอนะเอาเงินกับสุขภาพดีวางไว้หน้าคนก็จะเลือกเงินดื่มสุขภาพของตัวเองฉะนั้นใส่ใจสุขภาพของตัวเองอย่าไปทานอาหารที่มันหมดอายุเลยอาจารย์นภัสครับบาปไม่บาปครับห้ามแม่ไม่ให้กินอาหารใกล้หมดอายุด้านหนึ่งอาจจะขออนุญาตพูดกับโยมแม่ของคุณอุ่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณอุ่นถามคำถามนี้ไม่ใช่ไม่อยากให้โยมแม่ทานของหมดอายุอย่างเดียวแต่ไม่อยากให้โยมแม่หมดอายุไวคือไม่ว่าลูกคนไหนก็อยากให้พ่อแม่ตัวเองอยู่ไปนานๆคราวนี้เข้าใจแหละว่าคนมีอายุเนี่ยมักจะเสียดายของกันก็เลยพยายามจะทานไอ้ตัวที่มันใกล้ๆจะหมดอายุไอ้ที่ยังดีก็เก็บไว้ก่อนหรืออยากให้ลูกกินคราวนี้ในแง่ของคุณอุ่นก็คงต้องชวนจัดการเรื่องพวกนี้คือถ้าของที่มันจะใกล้จะหมดอายุไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะทานอะไรฉะนั้นถ้ารักแม่ก็อาจจะหาวิธีจัดการเอาอาหารที่มันพอยังมีอายุอยู่ไปบริจาคไปให้ใครเพื่อที่จะได้เอาของสดใหม่ให้แม่ทานตลอดแต่ก็ต้องคุยกับแม่ให้แม่รู้ว่าอันนี้จะไปทำบุญนะแม่โมทนาเอาแม่จะได้ทั้งสุขภาพกายดีสุขภาพใจแข็งแรงครับผมเนี่ยสายตลกก็ต้องมานะคุณพ่อเคยทานอะไรหมดอายุอะไรยังไงไหมไม่เคยนะครับผมหรือว่าเคยท้องเสียนี่ไม่เคยพ่อผมแข็งแรงนะพ่อผมแข็งแรงตลอดไม่เคยก็ข้อต่อไปเลยนะครับครับผมคำถามต่อไปครับจากพี่เสนาลิงครับเชิญครับนมัสการพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ผมมีเรื่องจะสอบถามนะครับจะกลับเรียนถามพระอาจารย์ก็คือว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าผมกังวลใจก็คือว่าผมขับรถอยู่ในเลนปกติคือเลนที่ไปอย่างนี้แต่มันมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วใจเราก็นึกอย่างนี้แหมมันน่าจะชนให้ตายไปเลยไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุให้ตายไปเลยแล้วเลยไปเขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆเพราะรถออกมาจากซอยมาชนเขาอย่างเงี้ยเราบาปไหมพระอาจารย์แล้วมันบาปไปถึงใจของเราหรือเราบาปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วครับพระอาจารย์ครับถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าศึกษาจริงๆครับการที่เราแช่งคนอื่นแล้วคนคนนั้นไปประสบอุบัติเหตุทันทีจะเป็นผลให้เราบาปหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระครับผมคำถามต่อไปครับจากพี่เสนาลิงครับเชิญครับนมัสการพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ผมมีเรื่องจะสอบถามนะครับจะกลับเรียนถามพระอาจารย์ก็คือว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าผมกังวลใจก็คือว่าผมขับรถอยู่ในเลนปกติคือเลนที่ไปอย่างนี้แต่มันมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วใจเราก็นึกอย่างนี้แหมมันน่าจะชนให้ตายไปเลยไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุให้ตายไปเลยแล้วเลยไปเขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆเพราะรถออกมาจากซอยมาชนเขาอย่างเงี้ยเราบาปไหมพระอาจารย์แล้วมันบาปไปถึงใจของเราหรือเราบาปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วครับพระอาจารย์ครับหลวงพี่ครับเราบาปไหมครับหลวงพี่จริงๆมันลำบากตั้งแต่ตอนขับไปในเลนนะจริงๆถนนเขาก็มีนะน่าจะขับไปถนนแล้วก็ขับไปนะเนี่ยขับไปในเลนด้วยซึ่งมันจะทำให้ลึกมากแล้วล้อมันจะกินก็ไปลึกคนละเลนเขาว่าจะคิดอยู่ว่าจะหามุมไหนเล่นแล้วไปมโนกรรมก่อนไปคิดขึ้นมาก่อนเฮ้ยน่าจะชนไปเลยปังชนจริงๆด้วยโอ้โหทีนี้วจีกรรมหรือเปล่าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าคิดแล้วก็พูดออกมาอีกนะมโนกรรมวจีกรรมดีนะไม่มีกายกรรมด้วยในการไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเนี่ยตอบให้พี่ลิงกับกลัวเลยดีกว่านี่บาปปะเนี่ยบาปปะเนี่ยต้องคิดด้วยแล้วก็พูดออกมาด้วยแล้วก็ไปชนจริงๆด้วยบาปหนักเลย
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ครับผม อาจารย์นพงศ์ครับ จริงๆเหตุการณ์2อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันที่ว่าเช่นเขาแช่งเขาโมโหเขาบ่นออกมาเนี่ยไอ้ที่ออกรถออกจากซอยมาชนเขาเนี่ยอาจจะคนละเหตุการณ์แต่แค่เป็นจังหวะที่ว่าเขากำลังบ่นกำลังแช่งพอดี แต่สิ่งถ้าเกิดเอาเรื่องบาปนะถ้าเกิดจิตใจคุณแช่งอยากให้เกิดจริงๆหรือเปล่าต้องถามตรงนั้นด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นอารมณ์ณตอนนั้นคนเราอารมณ์คือระวังเผลอพลั้งปากพูดกับอยากให้เกิดจริงๆมันคนละอย่างกันแต่เจตนาคนธรรมดาก็อย่างที่บอกแล้วว่าอาจจะบ่นตามภาษาเฉยๆบ่นเพราะอยากให้เกิดความถูกต้องคุณสวนมาได้ไงคุณมาปาดหน้าอะไรเงี้ยมันคิดว่าถ้าเกิดเอาเจตนาจริงไม่น่าบาปแต่แค่ว่าเหตุการณ์มันบังเอิญเกิดขึ้นกับคุณแต่ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคุณโมโหคุณสะบัดเป็นคำอื่นก็ได้ที่มันไม่กระทบคนอื่นนะแต่ว่าอย่าไปถึงขั้นแช่งถ้าเกิดแช่งเนี่ยด้วยจิตใจถ้าเกิดอยากให้เกิดจริงๆก็แสดงว่าเป็นพยาบาทเป็นมโนทุจริตตรงนั้นแหละบอกว่าไม่บาปผมบอกว่าบาปครับ1-1นับ1-1นะครับ คนหนึ่งผมเป็นเสียงตัดสินแล้วครับอาจารย์ เสียงตัดสินครับ จริงๆถ้าว่าตามหลักก็ขึ้นอยู่กับเจตนาครับอาจารย์ส่วนว่าแม้ในกรณีนั้นโยมลิงอาจจะพูดออกมาเป็นวจีกรรมจริงๆก็ต้องมาดูว่าเจตนามโนกรรมที่อยู่ข้างในเนี่ยอยากให้เขาตายจริงๆหรือเปล่าในคัมภีร์มังคลัตถทีปณีเนี่ยมียกตัวอย่างไว้เด็กคนหนึ่งครับจริงๆต้องทำอะไรไม่รู้แล้วก็แม่บอกให้รีบไปธุระข้างนอกเด็กแกก็ดื้อซนนะครับแม่ก็เลยบอกขอให้ออกไปเนี่ยมันโดนควายขวิดตายเด็กก็พอออกไปแล้วปรากฏว่าไปเจอควายยืนอยู่จริงๆก็คิดถึงที่แม่แช่งเลยแล้วก็เลยนึกในใจว่าแม่คงไม่โหดร้ายขนาดนี้ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าเกิดแม่พูดด้วยใจก็ขอให้ควายมาขวิดเถอะแต่ถ้าแม่พูดด้วยปากเฉยๆใจไม่ได้เจตนาร้ายขอให้ควายตัวนี้หลีกไปควายก็หลีกไปครับฉะนั้นโยงกลับมาที่เรื่องของโยมลิงก็คือว่าณตอนที่บอกว่าน่าจะชนถ้าคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่ได้คิดอยากให้เขาตายจริงๆอันเนี้ยมันก็เป็นความเศร้าหมองของใจที่ก็ควรระวังไว้ไม่ให้เกิดขึ้นนั้นก็พยายามให้อภัยเขาครับผมคำถามต่อไปครับจากรุ่นพี่ตลกของผมครับพี่คิงก่อนบ่ายครับผมเชิญครับเวลาสวดพระอภิธรรมศพเนี่ยเขาสวดให้คนตายหรือสวดให้คนมางานฟังครับส่วนมากพี่คิงจะเน้นคำถามสั้นครับมาสั้นทุกครั้งพี่คิง ครั้งที่แล้วก็สั้นครับผมครับหลวงพี่ครับเวลาสวดอภิธรรมศพสวดให้คนที่มางานฟังหรือสวดให้คนตายฟังครับหลวงพี่ครับพระนั่งเรียงกัน4รูปนะอันนี้ใช่ครับผมกุศลธรรมากุศลธรรมามีรูปหนึ่งเงียบโอ้โหเจ้าภาพไม่พอใจอ้าวหลวงพี่คนจีนทำไมไม่สวดอ่ะรูปอื่นก็สวดดังเลยทำไมไม่สวดอ่ะอ๋อรูปอื่นก็สวดให้คนเป็นฟังอาตมาเนี่ยสวดให้คนตายฟังซึ่งเป็นภรรยาของโยมไอ้ยาต้องถวายซองเพิ่มเลยภรรยาได้ฟังเต็มๆเลยไม่แน่ใจอาจจะสวดไม่ได้น่าจะบวชใหม่นะก็เลยตอบไปอย่างนั้นจริงๆแล้วโอ้โหพระอภิธรรมนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับในทางพุทธศาสนาเรายังไงครับอาจารย์ครับจริงๆก็ตอบได้ทั้ง2อย่างนะครับทั้งคนเป็นและคนตายคือด้านหนึ่งเนี่ยต้องไม่มองว่าสวดเป็นแค่การสวดมันคือภาพรวมของพิธีกรรมทั้งหมดที่เราจะเห็นภาพการเคาะโลงบอกพ่อจ๋าแม่จ๋าทานข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้เหล่านี้มันเป็นส่วนของกุศโลบายในการเตือนคนเป็นว่าคือถ้าจะดูแลพ่อแม่จะให้ท่านมาวัดชวนท่านทานข้าวชวนท่านมาวัดตั้งแต่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เคาะให้ตายท่านก็ไม่ลุกขึ้นมาฟังเพราะท่านลุกขึ้นมาฟังพระอาจารย์ทั้งสองจะไม่อยู่แต่ผมก็ตามไปติดๆเวลาเมียตายผัวเมาแม่เงยออกมาฟังพระสวดแล้วไม่ถามว่าพระรู้สึกยังไงจริงๆลุกขึ้นมาไม่ได้ยังไงครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะมีคำที่โบราณเขาจะสอนให้คนที่ไปงานศพท่องนะครับอวสังมยามริตพังแปลว่าเราต้องตายแน่ๆหมายความว่ายังไงเราก็ต้องเหมือนกับคนที่กำลังนอนอยู่ในโรงนี่แหละฉันก็อย่าประมาททำตามปัจฉิมโอวาทของพระเจ้าว่าอัปมาเทนะสัมปาเทถะให้ทำกิจทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทคราวนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกุศโลบายในการรักษาคำสอนที่ลึกซึ้งคือเรื่องอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์เนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งมากครับอาจารย์แล้วก็ถ้าไม่มีวิธีการนี้เนี่ยโอกาสที่พระเราจะได้ท่องจะได้ทบทวนบ่อยๆเนี่ยจะมีน้อยมากแต่นี่กุศโลบายโบราณเอามาผูกไว้กับงานศพซึ่งยังไงก็ต้องมีการตายตลอดอยู่แล้วฉะนั้นก็เลยเป็นข้อดีว่าทำให้ตัวพระเองเนี่ยได้ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอภิธรรมซึ่งแปลว่าทำอย่างยิ่งทำที่ลึกซึ้งฉะนั้นก็โดยสรุปก็คือเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของคนเป็นแล้วก็คนตายแล้วก็ทั้งพระแล้วก็พระศาสนาด้วยแล้วอย่างเวลามัดมือคนตายเขาเรียกอะไรนะครับหลวงพี่มัดตราสังผมก็เถียงกับพระที่ต่างจังหวัดนะฮะทำไมพอดีตาผมตายไงเขาบอกไปมัดตาสังผมไม่ตามที่ตาไปต้องมัดตาไปเป็นมัดตาสังได้ยังไงผิดคน
ครับผมอันนี้ผมถูกไหมครับ ไม่ถูกสิมันไม่ใช่ชื่อคน อ๋อ ตรามัตราสัง ครับ เป็นชื่อ ผมเห็นชวนไปมัตตาสังผมก็ตามชื่อ เฮ้ย ตะไป ชื่อไป ครับ เป็น ผม มัตตาไปสิ ครับผม เป็นมุมนี้ได้ยังไงในเราเนี่ย แล้วเราไปงานศพเราจะเห็นดอกไม้บางทีเป็นดอกไม้สดอย่างเงี้ย ครับ ก็จะได้ธรรมะที่ว่าสักก่อนดอกไม้คือคนเราเห็นดอกไม้มันก็จะชื่นตาชื่นใจอะไรเงี้ย ครับ ก่อนที่มันจะเหี่ยวแห้งไปก็ให้คนชื่นตาชื่นใจงั้นก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปก็ทำอะไรให้คนได้เขาชื่นใจให้คนได้มีความสุขนะครับทูบหนึ่งดอกก็อวัตสังมายามฤตพัง เราจะพึงตายเป็นแน่ฉะนั้นก็อย่าไปโกรธกันมากอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปแย่งที่ดินกันทรัพย์สมบัติกันมากสุดท้ายใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลง ครับผม ฉะนั้นแล้วไปงานอย่างนี้ก็จะได้ข้อคิดต่างๆ เยอะ ได้ แล้ว ธรรมะ กลับมาก็ให้เรามารักกันมากขึ้นแล้วก็โลภน้อยลงโกรธน้อยลงหลงน้อยลงแล้วเราก็ไปมัดตาไปให้เรียบร้ มั อ ต ย ตาสังมัตตาสังครับผม แล้วทำไมต้องลอยอังคารเนาะ ใช่ครับ สงสัยไหม ผมก็บอกอังคารผมติดงาน เออ ลอยจันทร์ได้ไหมคงไม่ได้ต้องลอยอังคารครับผม ต้องอยู่คณะเดียวกันเหรอ ครับ ข้อต่อไป ครับผมคำถามต่อไปครับจากหมอช้างครับเชิญครับ กับนวัตการนะครับมีคำถามนะครับในแวดวงโซเชียลเนี่ยนะครับมีดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับช่วยแนะนำหลักธรรมหน่อยครับสำหรับคนที่ทัวร์กำลังลงอยู่นะครับรถทัวร์จอดเต็มแน่นหน้าบ้านเลยนะครับเรามีหลักธรรมข้อใดบ้างที่ทำให้เรามีความสบายใจเวลาทัวร์ลงแบบนี้บ้างครับ อันนี้หมอช้างถามเจาะจงท่านใดเป็นพิเศษไหมครับ เอาคนที่ผสมชะตากรรมเหมือนกัน โอ้ เนี่ย โห เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเกิดขึ้นแทบทุกวันในยุคสมัยนี้เลยล่ะครับ ถึงเราจะห้ามคนมาด่าไม่ได้ แต่การสร้างภูมิคุ้มกันต้องทำอย่างไร หลวงพี่มีคำตอบช่วงหน้าครับ ใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วย ครับผมคำถามต่อไปครับจากหมอช้างครับเชิญครับ กับนวัตการนะครับมีคำถามนะครับในแวดวงโซเชียลเนี่ยนะครับมีดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับช่วยแนะนำหลักธรรมหน่อยครับสำหรับคนที่ทัวร์กำลังลงอยู่นะครับรถทัวร์จอดเต็มแน่นหน้าบ้านเลยนะครับเรามีหลักธรรมข้อใดบ้างที่ทำให้เรามีความสบายใจเวลาทัวร์ลงแบบนี้บ้างครับ อันนี้หมอช้างถามเจาะจงท่านใดเป็นพิเศษไหมครับ เอาคนที่ผสมชะตากรรมเหมือนกัน โอ้ เนี่ย โหหลวงพี่ครับ เราโดนโซเชียลรถทัวร์ลงครับหลวงพี่ครับ เราต้องทำจิตใจยังไงเพื่อรับมือกับทัวร์ที่กำลังลงครับหลวงพี่ครับ ในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา เคยเหรอ มีทัวร์มาลง ครับ ทัวร์มาลงอะไรอย่างนี้นะโดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่อะไรมาก ถ้าเราก็พิจารณาว่าอันไหนถ้าเราพูดเกินเลยไปอะไรเงี้ยเราก็ขอโทษตัวนั่นเองเพราะเราเคยสอนคนอื่นบ่อยในรายการก็สอนไปบรรยายก็สอนว่าทุกครั้งที่มีปัญหาก็1ขอโทษด้วยความจริงใจ ครับ 2ปรับปรุงแก้ไข แต่เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขให้คิดดีพูดดีทำดี ก็เป็นหลักการง่ายๆ ที่เราก็สอนคนอื่นบ่อย ถึงเวลาเราก็เอามาสอนตัวเองอะไรเงี้ยก็สังคมโดยเฉพาะคนไทยเราก็พร้อมที่จะให้อภัยอะไรต่างๆอยู่แล้วสรุปง่ายก็ผิดก็แก้ไขใช่ก็ไปต่อนั่นเองครับอาจารย์ตุพงศ์ครับ ผมชอบคำพูดของครูบาอาจารย์ที่บอกว่าอย่าเอาใจไปเกาะกับคำเหล่านั้น ครับ การเกาะอะไรมันจะเหนื่อย ไปเกาะไปยึดมันก็จะเหนื่อย เพราะงั้นคือถ้าเกิดคำเตือนของบัณฑิตเนี่ยมันต่อให้เป็นคำด่าก็ถือว่าเป็นคำที่น่าฟัง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเขาตั้งใจมาด่าแสดงว่าก็ไม่ควรแล้วแหละ ครับ แต่ว่าคุณอย่าถือสาอะไรมากมาย มันนานนาจิตตังร้อยพ่อร้อยแม่ ครับ ทุกคนก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกปากเขาแต่ห้ามใจตัวเองได้ ทำไมต้องร้อยพ่อร้อยแม่ไม่ร้อยพ่อพันแม่ อัตรา1 ต่อ 10ร้อยพ่อพันแม่ อ๋อพ่อจะเก่งเกินไป เจ้าชู้ ร้อยพ่อพันแม่พ่อ ครับ อาจารย์ครับทัวร์ลงครับอาจารย์เคยมีไหมครับ ถ้าพูดในแง่หลักเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับแล้วพระเจ้าก็วางแนวทางแนะนำไว้ครั้งหนึ่งที่มีการจาริกระหว่างเมืองนะครับมันก็เหมือนกับนึกภาพเป็นกองคาราวานที่พระสงฆ์500 รูป มีพระเจ้านำมีข้าบดีมีพ่อค้าเดินทางกันนักบวชศาสนาอื่นเดินทางกัน ครับ ก็คนที่ชื่นชมพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ชม คนที่ไม่ชอบก็ว่า ปรากฏว่าพอมาถึงจุดหมายปลายทางพระท่านก็คุยกันว่าเอ๊ะทำไมคนพวกนี้มาติเตียนพุทธธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยทำไมถึงไม่ชมเหมือนอีกคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับพระเจ้ามาเสด็จมาถึงก็ถามว่าคุยกันเรื่องอะไร แล้วพระเจ้าก็ให้ข้อคิดบอกว่าถ้าเกิดเวลาเขาติเตียนแล้วเธอโกรธเขานะเธอจะรู้ได้ไงว่าเขาติเตียนเรื่องอะไรแง่มุมไหนฉะนั้นในแง่เราฐานะลูกศิษย์พระเจ้าก็คือเวลาใครแนะนำบอกกล่าวเรื่องอะไรเนี่ยพระเจ้าเคยพูดไว้ที่หนึ่งบอกว่านิทีนังวะปวัตตารังมองคนที่ติเตียนเราเหมือนคนที่ชี้ขุมทรัพย์
ถ้าเขาไม่บอกเราอาจจะไม่มีทางรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นข้อที่คนอาจจะมองอย่างโน้นนะหรือมันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดพระเจ้าก็ให้ข้อคิดอย่างเงี้ยครับแล้วพระเจ้าก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดเขาชมก็ขอให้พิจารณาไปไม่ต้องเหลิงเพราะไม่งั้นก็จะรักษาความดีไม่ได้ฉะนั้นก็อันนี้เป็นอันแรกอันที่สองอีกที่หนึ่งมีพราหมณ์มาตำหนิติเตียนพระเจ้าแบบทัวลงเลยครับด่าว่าเสียหายพราหมณ์ว่าเสร็จพระเจ้าตรัสถามบอกว่าพราหมณ์เวลามีแขกมาที่บ้านท่านเนี่ยท่านเอาสำรับไปต้อนรับแขกแต่แขกไม่ทานข้าวสำรับกับข้าวนั้นเป็นของใครก็ของเราอะสิเช่นเดียวกันคำด่าที่ท่านสาดมาทั้งหมดเนี่ยก็เราไม่ได้รับนั้นก็2มุมนะครับ1คือถ้ามันจะกระทบใจเนี่ยอย่าไปรับในเชิงที่ทำให้ใจเสียแต่2ในแง่ที่เป็นข้อที่แนะนำติเพื่อก่อก็ต้องพิจารณาจิ้งจกทักเรายังต้องฟังฉะนั้นการที่บางทีบางคนพูดบางอย่างมันอาจจะเป็นข้อที่เราไปทำประโยชน์อะไรก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าให้เป็นเหตุให้เราไม่กล้าพูดความจริงหรือไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวคนว่าหรือกลัวทัวร์ลงเพราะไม่ว่าเราพูดอะไรดีแค่ไหนคนจะชอบหรือจะชังหรือจะเฉย3อย่างนี้เท่านั้นงั้นขอให้ยึดหลักไว้แล้วก็หนักแน่นมั่นคงแต่พร้อมจะฟังแล้วปรับปรุงให้ดีขึ้นครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้หลวงพี่ครับฝากถึงนักเลงคีย์บอร์ดนะครับที่ชอบไปด่าคนตามโซเชียลครับหลวงพี่มีข้อคิดอะไรให้เขาหน่อยไหมครับเวลาเขาคนเรามันมีจำกัดจงใส่ใจสิ่งที่รักอย่าใส่ใจสิ่งที่เกลียดคนที่เขาเกลียดเราเนี่ยต่อให้ตะโกนเสียงดังขนาดไหนก็ตามแต่เขาก็ไม่สนใจเราไม่ได้ยินเราหรอกแต่คนที่เรารักอ่ะต่อให้เราเงียบเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจแม้ไม่มีเสียงอะไรจากตัวคุณเองงั้นพวกที่มาคอมเมนต์คนอื่นหากคุณรักเขาจริงคุณก็ควรส่งเสริมเขาบอกคนดีไม่ส่งเสริมคนเก่งไม่ให้โอกาสงั้นถ้าเกิดเขาเห็นเขาทำดีเนี่ยอิจฉาคุณเป็นบาปนะถ้าเกิดอนุโมทนาคุณได้บุญงั้นฝากนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายนะมันไม่ใช่หน้าที่คุณไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องตัดสินทุกอย่างอย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาตัดสินเนื้อเหตุผลทุกคนทุกท่านเจริญพรที่พระท่านเคยกล่าวไว้ครับว่าปากของเราอยู่ต่ำกว่าสมองจงไตร่ตรองอะไรครับหลวงพี่มาดีแล้วทีเดียวธรรมชาติดวงตาอยู่ต่ำกว่าสมองครับผมวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองหลวงพี่ณพันธ์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับและสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจอยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัยก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับSorry.